มันมีอะไรเข้ามาเยอะแล้วมันต้องทำจนมันแบบมันเครียดมากเลยเราก็มีแอบร้องไห้มีอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานักแสดงทุกคนดาราทุกคนไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็ยังเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกมีอะไรเหมือนกับทุกคนผมคิดว่าการที่เราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่หรือว่าประสบความสำเร็จอะไรได้เนี่ยเราต้องตัดข้อนี้ออกไปเราต้องมี motivation ในร่างกายเราที่จะสามารถให้ทำอะไรหลายๆอย่างต่อไปแล้วถ้าสมมุติว่าเวลาเราไปทำงานเนี่ยเราเริ่มด้วยความขี้เกียจเราเริ่มด้วยความไม่อยากทำเนี่ยผมจะเชื่อเลยว่ามันทำออกมาได้ไม่ดีแต่เมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกกระตือรือร้นหรือว่าเราอยากทำอันนี้เรามีใจที่จะทำงานนั้นนะผมเชื่อว่ามันจะทำให้งานออกมาดีเองถ้าเรามีความสุขที่จะทำผมเชื่อเรื่องความพยายามจะท่องไว้เสมอเลยตั้งแต่เด็กว่าความพยายามอยู่ในความสำเร็จอยู่ที่นั่นผมได้มาจากกีฬากอล์ฟได้มาจากกีฬาฟุตบอลได้มาจากการเรียนได้มาจากทุกอย่างคือเราไม่ได้เป็นคนแบบเก่งในทุกอย่างแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเจอสิ่งที่ชอบแล้วเราพยายามฝึกฝนพยายามให้เวลากับสิ่งที่เราทำเนี่ยเท่าที่ผ่านมามันก็โชว์ผลตอบรับที่ดีกับตัวเองว่าความพยายามเนี่ยมันทำให้เราสำเร็จได้จริงๆมันก็ดีกว่าไม่พยายามทำอะไรเลยผมจะเป็นคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเวลามากเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ใส่นาฬิกาวันไหนเราจะรู้สึกว่าเราขาดอะไรบางอย่างในชีวิตอย่างน้อยมันเป็นตัวกำหนดเวลาเพราะว่าเรามาทำงานตรงนี้เวลาเป็นสิ่งสำคัญมากผมไม่ได้ทำงานคนเดียวในวงการอย่างที่ทุกคนมาวันนี้เรามาเป็นทีมการทำงานในวงการของผมไม่เคยทำงานคนเดียวเลยสักครั้งถึงแม้ว่าผลงานที่ออกมาเราจะอยู่หน้ากล้องคนเดียวก็ตามแต่เบื้องหลังเรามีคนที่รอเราตื่นเช้ามาเตรียมงานมาเป็นเดือนหรือว่าเขาเดินทางมาไกลมากเพื่อเราเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตเราเวลาไม่เคยรอใครแล้วก็มันอยู่ที่เราจัดสรรว่าเราจะแบ่งเวลายังไงเพราะฉะนั้นถ้าตั้งแต่เด็กคุณแม่สอนให้ผมเป็นคนตรงเวลาแต่เราจะคอยมองแบบนาฬิกาอยู่ตลอดเวลาตอนนี้กี่โมงเราต้องไปเตรียมงานต้องเตรียมตัวต้องออกจากบ้านกี่โมงมันคือคำว่าวินัยทั้งหมดเลยมันยากมากที่จะเปลี่ยนนิสัยคนอื่นแต่การที่เราเปลี่ยนตัวเองมันเป็นการที่เรายอมรับตัวเองแล้วเราก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้เรามีสิทธิ์จะเปลี่ยนเรามีสิทธิ์ที่จะตัดผมเรามีทำอะไรก็ได้แต่การที่จะไปบอกให้คนอื่นอยู่ดีไปตัดผมเนี่ยมันเปลี่ยนยากมากเขาก็ต้องมีเหตุผลของเขาว่าทำไมผมเชื่อว่าการที่บังคับกันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเช่นมีความทุกข์อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยคนบางคนก็จะโทษคนนู้นคนนี้อะไรแต่บางครั้งเราก็จะกลับมานั่งคิดทบทวนอยู่กับตัวเราทำอะไรผิดพลาดเปลี่ยนคนอื่นใช้เวลาอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ซ้ำแล้วทำไมไม่เปลี่ยนที่ตัวเราแล้วมันทำให้ทุกอย่างดีขึ้นทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกาคนอื่นไม่ใช่